ต่อไปขอเรียนเชิญรองศาสตราจารย์นายแพทย์วิชัยประสานยุทธรรมเป็นประธานกล่าวเปิดงานค่ะขอเชิญอาจารย์ค่ะสวัสดีครับท่านวิทยากรอาจารย์คุณแล้วก็ท่านผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ประเทศไทยครับวันนี้เรามีเรื่องที่หลายๆเรื่องที่น่าสนใจนะครับเราจะมีคำใหม่ๆมีทั้ง rap survey นะครับหลายๆคนในที่นี้คงจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับกลุ่มของการภาวะการป้องกันการตาบอดอยู่แล้วนะครับแล้วก็องค์การอนามัยโลกเนี่ยได้ประกาศออกมาเรื่องของการที่มันมีให้มีการมองเห็นได้ 20-20 นะครับเข้าถึงแล้วก็มีโครงการใหม่ๆเกิดขึ้นในแง่ของการที่จะลดจำนวนผู้ป่วยที่ตาบอดที่ป้องกันได้เราคงทราบอยู่แล้วมีการรณรงค์เยอะเลยในช่วงนี้นะโดยเฉพาะของกรมการแพทย์นะครับมีโครงการออกมาอยู่ประมาณ 2-3 โครงการนะครับทุกคนมีเป้าหมายที่จะให้มีการลดจำนวนผู้ป่วยในการมองเห็นที่บกพร่องไปนะครับแล้วก็ทำให้สำเร็จนะครับปีนี้เรามีโครงการไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงการของการเปลี่ยนถ่ายต้อกระจกเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองนะฮะอายุ84 ปีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์โครงการของการเซอร์เวย์ในเด็กที่มีภาวะในวัยเรียนนะครับทั้งหมดทั้งนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องเข้าใจเรื่องของการกระบวนการในการสำรวจนะครับว่าจริงๆเนี่ยเรื่องของการสำรวจเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความยุ่งยากนะครับเพราะว่าจะเอาแค่ไหนอย่างไรเข้าใจว่าทุกๆคนเนี่ยมีภาระงานเนี่ยมากมายนะครับแล้วก็บอกว่าทำไม่ไหวนะครับผมมีความคิดอย่างว่าเราอยู่ในโรงเรียนแพทย์นะฮะหลายๆคนในที่อยู่ในภาวะที่เกี่ยวข้องวิทยาการทั้งหมดเนี่ยมันมีความเราสามารถเรียนกันได้นะครับที่อเมริกาผลิตเครื่องมืออะไรออกมาเราทำเรามีเทคโนโลยีที่ความทันสมัยแต่สิ่งเดียวที่ของเมืองไทยเนี่ยที่ขาดไปก็คือเรื่องของการวิจัยในเชิงระบาดวิทยาเรื่องของการพื้นฐานนะครับเราสามารถที่จะมี OCT ตัวที่ดีที่สุดในโลกตั้งได้เรามี MRI กี่คัดเรามีได้ซื้อได้นะแต่สิ่งที่เราขาดเองทราบแล้วเรื่องของการวิจัยเนี่ยเราเรื่องของพื้นฐานในเรื่องของระบาดวิทยาวันนี้เนี่ยเป็นโอกาสดีนะครับที่ทางอาจารย์ภูวัฒน์นะครับดร.จากประเทศเนปาลนะครับแล้วก็อาจารย์พึ่งเนี่ยก็จะได้มาเล่าให้เราฟังเหมือนกันว่ามีวิธีการอย่างไรในการที่ทำให้งานรูทีนงานที่เราทำประจำงานพื้นฐานของเราเนี่ยให้กลายเป็นสิ่งที่มีประโยชน์จับต้องได้แล้วก็สามารถจะทำมาเขียนเรื่องของการวิจัยได้ซึ่งเมืองไทยเนี่ยต้องการมากเลยนะครับผมในฐานะของการที่เป็นมาทำงานตรงนี้เนี่ยโดนผู้ใหญ่ที่ข้างบนเนี่ยไล่บี้มาตลอดเวลาเรื่องของการที่เราเนี่ยทำงานเยอะแต่เรื่องของการ productivity ในเรื่องของการ research โดยเฉพาะเรื่องของการ research ในเรื่องพื้นฐานเนี่ยซึ่งมันมีอยู่แล้วนะครับเรื่องของการทำให้รูทีนเป็น research ให้ได้เนี่ยเป็นสิ่งที่ยากมากวันนี้เป็นโอกาสที่ดีจริงๆนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยจะได้มีวิทยากรที่เก่งกล้าสามารถนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์พึ่งอาจารย์กิติคุณอาจารย์ภูวัฒน์แล้วก็อาจารย์ที่มาจากประเทศเนปาลที่จะมาพูดต่อจากผมไปเนี่ยเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างไรก็ตามก็ขอให้การสัมมนาวันนี้เนี่ยประสบความสำเร็จแล้วขอบคุณหลายๆท่านมากเลยนะครับที่กรุณาสละเวลามาแล้วก็คิดว่าคงจะมีประโยชน์แล้วก็ผลักดันให้เราเนี่ยมีการส่งต่อข้อมูลออกไปในเชิงการรวมกันเพื่อให้เป็นข้อมูลของประเทศชาตินะครับยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่กรุณามาร่วมงานนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณอาจารย์วิชัยที่ช่วยกรุณามาเป็นเกียรติมากล่าวเปิดงานให้เรานะฮะต่อไปผมขออนุญาตoverview introduction ในเรื่องของเวิร์กช็อปที่เราจะทำกันใน2 วันนี้นะฮะก่อนจะไปถึงเรื่องพูดอะไรเนี่ยก็อันนี้ยังไม่ถึงเดือนหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสวรรคตนะฮะก็ขอท่านเป็นองค์อุปถัมภ์แล้วก็ทำงานพัฒนาในหลายด้านรวมทั้งด้านสาธารณสุขของเราด้วยนะฮะแล้วก็พูด
ดภาษาสามัญชนคุณแม่ของท่านก็เป็นพยาบาลนะฮะตัวท่านก็สนับสนุนงานสาธารณสุขแล้วก็งานพัฒนาทุกด้านเลยก็ขอใช้เวลาที่นี้เนี่ยไว้อาลัยแล้วก็งานที่เราจะทำกันใน2 วันนี้เนี่ยถ้ามันจะมีส่วนดีอะไรก็ตามเนี่ยขอให้อุทิศบุญกุศลให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะฮะทีนี้เอาตัวพระองค์ท่านเป็นตัวอย่างที่ดีของเราก็คือว่าท่านทำงานตลอดมาในระยะเวลาหลาย10 ปีที่ผ่านมาแล้วก็ทำไปเรื่อยๆจากงานตอนเริ่มต้นอะไรที่เราคิดว่ามันอาจจะไม่สำเร็จไม่ไปถึงฝั่งได้เนี่ยเมื่อทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยงานมันก็จะพัฒนาก้าวหน้าไปงานบทพระราชนิพนธ์ของท่านในเรื่องพระมหาชนกก็เป็นตัวอย่างในเรื่องของการที่เราใช้ความเพียรแล้วก็มีจิตที่เป็นกุศลทำงานมันก็จะประสบความสำเร็จนะฮะทีนี้เล่าถึงงานของเราเนี่ยงานเวิร์กช็อป2 วันนี้ของเราเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากองค์กรที่ชื่อว่า International Agency for Prevention of Blindness หรือเรียกว่าเป็น IAPB นะฮะ IAPB เนี่ยก่อตั้งขึ้นในปีคริสตศักราช 1975 นะฮะก็คือว่าเป็นแหล่งรวมกันขององค์กร NGO นานาชาติสากลต่างๆเนี่ยเขาก็ไปช่วยทำงานในเรื่องของการป้องกันตาบอดแล้วก็ช่วยเหลือในด้านพัฒนาสุขภาพตาในประเทศต่างๆนะฮะทีนี้พอทำงานไปทำงานมาเนี่ยก็รู้สึกว่าถ้ามาประสานกันเป็นองค์กรอยู่ตรงกลางแล้วก็ช่วยอำนวยความสะดวกว่าประเทศไหนมีความต้องการแล้วก็ NGO ไหนอยากจะเข้าไปมีทรัพยากรมีคนมีอะไรก็ช่วยประสานให้เข้าไปช่วยเหลือในจุดที่เป็นที่ต้องการแล้วก็ไม่ไปแย่งซ้ำซ้อนงานกันนะฮะกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่รวมตัวกันมานะฮะในส่วนขององค์การอนามัยโลกเองเนี่ยทีแรกก็ดำเนินงานทั่วๆไปแล้วเขามีแบ่งแผนกเฉพาะเลยให้ความสำคัญในเรื่องของโรคตาเนี่ยในเรื่อง Prevention of Blindness Program เนี่ยตั้งแต่ปี 1978 นะฮะทีนี้ในส่วนของคนทำงานเนื่องจากคนทำงานในเรื่องของโรคตาเนี่ยเราก็จะมีไม่มากนักนะฮะเพราะฉะนั้นผู้บริหารหรือคน Key Opinion Leader ในองค์การอนามัยโลกและใน IAPB ก็จะซ้ำซ้อนกันไปซ้ำซ้อนกันมาถือว่า2 องค์กรนี้เหมือนเป็นองค์กรพี่น้องซึ่งทำงานร่วมกันองค์การWHO เนี่ยเป็นองค์กรที่เป็นองค์กรนานาชาติที่เป็นสากลแต่ไม่ค่อยมีสตางค์นะฮะ NGO ก็เป็นแหล่งที่เขาระดมทุนมีสตางค์พอประมาณก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปกันมานะฮะWHO แบ่งโลกออกเป็นส่วนต่างๆเป็นภูมิภาคต่างๆในภูมิภาคที่เราอยู่เนี่ยก็อยู่ในเขตที่เรียกว่าเป็น Southeast Asian Region นะฮะถ้าเราดูพื้นที่ของเราเนี่ยนะฮะขนาดของพื้นที่ของเราเล็กๆเป็นส่วนเล็กๆของโลกก็คือประมาณไม่ถึง 6% ของพื้นที่บนโลกนี้นะฮะแต่ถ้าดูประชากรที่เราดูแลอยู่เนี่ยก็จะเป็นกินประชากรอยู่อินเดียประเทศเดียวก็ 1,200 ล้านก็ไปแล้วบวกอินโดนีเซียบวกอะไรต่ออะไรเข้าไปเนี่ยก็ประมาณ1 ใน 4ของประชากรโลกนะฮะเสร็จแล้วถ้าเราไปดูข้อมูลตาบอดเนี่ยปรากฏว่าพื้นที่ของเราเนี่ยอาจจะเป็นพื้นที่มีปัญหาเพราะว่าเรามีประชากรอยู่1 ใน 4แต่เรามีคนตาบอดอยู่ 32% ของตาบอดของโลกนะฮะเพราะฉะนั้นในพื้นที่เขต Southeast Asia ของเราก็รู้สึกว่าการทำงานของเราเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเราจะต้องทำงานอย่างฉลาดเพราะว่างานของเราเยอะนะฮะแล้วถ้าเราออกแรงไปอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยเราก็คาดว่าเราจะลดอัตราตาบอดได้เยอะอันนี้ก็คือเขตพื้นที่ที่เราดูแลอยู่นะฮะทีนี้ในปี 1978 เนี่ยองค์การ WHO เนี่ยก็ได้ทำการประมาณการตาบอดของโลกเนี่ยในตอนนู้นเนี่ยมีคนตาบอดทั้งโลกประมาณอยู่ 28 ล้านนะฮะ
หลังจากนั้นอีกสักพักหนึ่ง1984 ก็ทำสำรวจครั้งต่อไปนะฮะก็พบว่ามีคนตาบอดเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วเป็น38 ล้านทำอีก1995ก็เพิ่มขึ้นมาอีกเป็น45 ล้านเราก็ตกอกตกใจกันมากว่าเฮ้ยเราทำงานสาธารณสุขกันอีท่าไหนเนี่ยทำไมตาบอดมันเพิ่มเอาพอไป analyze ดูก็พบว่ามันเกิดจากลักษณะประชากรที่เพิ่มขึ้นแล้วมี aging population ที่เพิ่มขึ้นในช่วงนั้นเนี่ยเขาก็ประมาณกันว่าถ้าหากเรายังทำงานอยู่เหมือนเดิมแล้วปล่อยให้ประชากรเพิ่มอย่างรวดเร็วประชากรมีอายุขัยยืนขึ้นคนตาบอดก็จะเพิ่มขึ้นเขาคาดว่าตอนนั้นมีหลายตัวเลขในการประมาณการเขาคาดว่าถ้าเราทำงานเหมือนเดิมตอนนั้นยังไม่ทันถึงปี 2000 เลยนะฮะถ้าเราทำงานเหมือนเดิมเนี่ยในปี 2020 เนี่ยก็คืออีก 25 ปีหลังจากตอนช่วงที่เขาคิดการกันตรงนั้นเนี่ยก็บอกว่าคนทั่วโลกจะตาบอดกันประมาณ70 ล้านถึง100 ล้านคนซึ่งรู้สึกมันตัวเลขมันมากขึ้นทุกทีเราก็บอกกันว่าถ้าอย่างนั้นเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะดังนั้นจึงเป็นที่มาของโครงการที่เรารู้จักกันดีคือโครงการ Vision 2020 The Right to Sight นะฮะเสร็จแล้วถ้าเรานับปีเนี่ยปีนี้เราก็กำลังจะใกล้หมด 2016 นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะเหลือเวลาอีก 2017 2018 2019 นะฮะ 2019 ต้องสรุปงานแล้วเพราะว่าปี 2020 เราต้องรู้แล้วว่าที่เราทำกันมาเนี่ยมันเวิร์กหรือมันยังไม่เวิร์กหรือมันเป็นยังไงเพราะฉะนั้น 3 ปี 4 ปีต่อไปเนี่ยจะเป็นปีที่เราต้องทำงานหนักเป็นอย่างมากเลยนะฮะทีนี้ดังนั้นเราก็จึงจัดเวิร์กช็อปเพื่อให้คนส่วนต่างๆที่ทำงานในด้านของจักษุสาธารณสุขเนี่ยมองหน้าเนี่ยถ้าไม่นับพี่พยอมซึ่งดูอาวุโสหน่อยนะฮะก็จะเป็นรุ่นน้องๆต่อไปนะฮะเดี๋ยวบ่ายวันนี้หรือพรุ่งนี้ผมมีเวลาผมเล่าเรื่องของจักษุสาธารณสุขในบ้านเราให้ฟังนะฮะว่ามันเริ่มต้นมาแบบยังไงนะฮะแล้วก็คนรุ่นพ่อรุ่นพี่เราก็ส่งไม้ต่อให้เราแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เดี๋ยวผมจะต้องพยายามจะคายตะขาบตัวทายาทอสูรเนี่ยส่งต่อไปอย่างรุ่นต่อไปนะฮะทีนี้การทำงานของเราเนี่ยเล่าให้ฟังว่าในสมัยเก่าเนี่ยปัญหามันเยอะไปหมดไปหยิบจับตรงไหนเหมือนเราเข้าไปในบ้านที่ยังไม่เคยมีคนอาศัยอยู่แล้วก็มันสกปรกไปหมดเลยไปหยิบจับตรงไหนทำอะไรมันได้ประสิทธิผลทั้งนั้นเลยนะฮะแต่ทีนี้พอเรากวาดบ้านเราทำอะไรไปถึงสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็เริ่มมีส่วนที่ตรงนี้โอเคบางส่วนยังไม่โอเคอะไรอยู่นะฮะทีนี้ถ้าเราทำงานเหมือนเดิมนะฮะก็คือนึกอะไรออกก็ทำนู่นทำนี่ทำอันนั้นไปเรื่อยๆบางครั้งเราก็ไปเช็ดวนอยู่บนโต๊ะที่มันสะอาดแล้วอยู่ไปเรื่อยๆนะฮะแล้วมันก็ไม่เกิดผลจุดที่มันยังไม่สะอาดก็ไม่ได้รับการดูแลเพราะฉะนั้นในรุ่นของการดำเนินการในด้านจักษุสาธารณสุขในรุ่นต่อไปเนี่ยมันชักยากละก็คือว่าทรัพยากรเราก็มีจำกัดขึ้นทุกทีแล้วตัวสิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยมันก็เริ่มกระจัดกระจายออกไปเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีกระบวนการในการเลือกตัดสินใจทำอะไรหรือไม่ทำอะไรอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยแรงของเราทรัพยากรต่างๆของเราที่ลงแรงไปก็จะสูญเปล่านะฮะเพราะฉะนั้นในเวิร์กช็อปวันนี้ในความรู้ในเรื่องจักษุสาธารณสุขมันกว้างขวางครอบคลุมเยอะไปหมดเลยใน2วันนี้เราคิดว่าจะเอาอะไรบ้างนะฮะอันที่1เราคาดว่าเมื่อจบ2วันนี้เราจะ cover ในเรื่องของตัวโครงการ Vision 2020 มันพูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะฮะเสร็จแล้วในเรื่องของการประเมินในด้านของจักษุสาธารณสุขแล้วเราจะจับมือสอนเลยว่าถ้าในอนาคตซึ่งประเทศไทยเราแบ่งเขตพื้นที่เป็นเขตพื้นที่บริการทางด้านสาธารณสุขเนี่ยถ้าเราจะต้องเข้าไปหาข้อมูลในเขตพื้นที่ของเราเนี่ยเราจะทำงานกันอย่างไรนะฮะก็จะเป็นลักษณะของ ABC จะจับมือสอนว่าเราจะทำเซอร์เวย์กันยังไงนะฮะแล้วก็อันไหนที่มันมีเรื่องของความรู้อะไรต่างๆเช่นวิธีคิด burden of disease อะไรเดี๋ยวมีเวลาก็จะเล่าให้ฟัง
นะฮะเพราะฉะนั้นดูไอตัววัตถุประสงค์ตรงนี้แล้วก็คือผมไปเข้าเวิร์กช็อปหรือไปเข้าประชุมอะไรเยอะมากแล้วโดยปกติเนี่ยถ้ามันเป็นหัวข้อประชุมทางด้านความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ทางด้านคลินิกมันก็จะน่าสนุกน่าตื่นตาตื่นใจน่าตื่นเต้นอยู่พอไปพูดบางครั้งไปเข้าประชุมหัวข้อทางด้านสถิติบางครั้งไปเข้าประชุมหัวข้อทางด้านการบริหารจัดการหรือด้านสาธารณสุขด้านจริยธรรมยิ่งเบื่อใหญ่เลยนะฮะแต่ทีนี้มันเป็นความรู้ซึ่งควรรู้ต้องรู้กำลังนึกออกว่าเราจะทำยังไงให้2วันนี้มันไม่เบื่อมากเกินไปแล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยถือว่าเป็นผู้มีอุปการะคุณก็คือว่า1เราเข้ามาแล้วก็เรียนรู้วิชาการในด้านนี้แล้วก็2พอเรารู้แล้วเนี่ยในที่สุดเราก็จะอดรนทนไม่ไหวเราก็จะต้องเข้าไปเป็นผู้ดำเนินการดูแลด้านจักษุสาธารณสุขในประเทศไทยเราต่อไปเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นหน้าที่ของคนให้ความรู้ก็ต้องพยายามให้2วันนี้เราเสียเวลามาละเกิดประโยชน์สูงสุดนะฮะทีนี้ไอตัวตารางการประชุมมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือตอนช่วงนี้ก็จะอยู่ในเรื่องของ orientation นะฮะเสร็จแล้วอีกสักแป๊บหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเชิญวิทยากรจากต่างประเทศจาก IAPB เนี่ยก็คือprofessor ซับโคต้าเนี่ยจากเนปาลท่านทำงานกับ IAPB มานานนะฮะก็เลยจะมาพูดให้เราฟังเกี่ยวกับ Vision 2020 แล้วก็อื่นๆหลัง 2020 ไปเนี่ยมันจะมีเรื่อง SDG อยู่ก็ให้เราได้รับรู้ไปบ้างนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์กิติคุณก็จะมาพูดถึงเรื่องของเพศมีความแตกต่างมีความเป็นปัญหาในด้านของสาธารณสุขโดยเฉพาะในเรื่องของจักษุสาธารณสุขหรือไม่ถ้าพวกเราเนี่ยออกไปประชุมด้านจักษุสาธารณสุขในที่ต่างๆไอตัวเรื่องของ gender issue นี่เป็นเรื่องสำคัญพูดทุกงานนะฮะประเด็นคืออย่างที่บอกว่าแล้วเวลาเราออกไปทำงานเนี่ยเราต้องดูดีๆว่ามันเป็นปัญหาของบ้านเราไหมถ้าเป็นเราก็ต้องไปดูแลว่ามีใครที่ขาดตกบกพร่องที่เราต้องดูแลหรือเปล่าหรือคิดว่าไม่เป็นนะฮะพอต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการให้คอนเซ็ปต์เกี่ยวกับการทำเซอร์เวย์นะฮะเป็นเรื่องหลักเลยพอช่วงบ่ายอาจารย์ภูวัฒน์จะกรุณามาเล่าให้ฟังนะฮะบ้านเราเนี่ยเคยทำเซอร์เวย์มาหลากหลายรูปแบบนะฮะเซอร์เวย์แบบ National Survey เต็มรูปแบบเนี่ยก็ทำมาแล้ว3 ครั้งเสร็จแล้วเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วเนี่ยท่านอาจารย์ภูวัฒน์แล้วก็ทีมเยอะแยะเลยไม่ใช่อาจารย์คนเดียวเนี่ยเราก็ทำจริงๆพวกเราในนี้หลายคนก็คงเป็นตัวช่วยนั่นแหละนะฮะทำไอตัวสิ่งที่เราเรียกว่า RAP Survey มานะฮะก็อาจารย์ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าจากประสบการณ์เพราะว่าเมื่อเวลาใครคนหนึ่งลงแรงทำงานอะไรไปแล้วเนี่ยเราต้องถ่ายเทประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆด้วยต่อไปเมื่อเราเอาไปทำแล้วก็จะดีขึ้นนะฮะเสร็จแล้วพอช่วงบ่ายช่วงเย็นผมก็จะมาพูดถึงสิ่งที่คาดว่าไม่เคยมีใครได้ยินมาก่อนไอตัว exact มันคืออะไรก็ไม่รู้ฟังแล้วก็น่าเวียนหัวแต่ว่าจริงๆเป็นเรื่องอย่างที่ว่าเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าเวลาคนไปพูดตรงไหนเนี่ยเขาก็จะไปตั้งชื่ออะไรกิ๊บเก๋ไปเรื่อยๆพวกนี้ก็จะเป็นเรื่องเก่าถ้าเราเข้าใจไอตัวหลักการทั้งหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะบอกว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างนะครับเสร็จแล้วมันก็จะมีงานที่เราต้องทำเป็นกรุ๊ปเวิร์กนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอช่วงบ่ายเนี่ยเราก็จะแบ่งกลุ่มเป็น3 กลุ่มทำงานกลุ่มนะฮะแล้วก็3 กลุ่มนี้ก็จะมีกรุ๊ปเวิร์กทำงานต่อเนื่องไปจนถึงพรุ่งนี้นะฮะแล้วพรุ่งนี้บ่ายพรุ่งนี้เช้าก็ส่งงานพรุ่งนี้บ่ายก็ส่งงานนะฮะเพื่อเนื่องจากว่าทำงานในเรื่องของมาประชุมเรื่องจักษุสาธารณสุขในเทรดิชันเก่าเรารู้สึกว่าโอ้มันน่าเบื่อจังเลยมันเหนื่อยจังเลยนะฮะผมก็ต้องหา incentive มานะฮะก็เลยในแต่ละกลุ่มเนี่ยเมื่อทำงานไปจนจบถึงพรุ่งนี้บ่ายแล้วเดี๋ยวผมมาถามอีกทีนะฮะว่าในกลุ่มเนี่ยใครเป็นบุคลากรที่ทรงคุณค่าในกลุ่มที่กลุ่มเห็นไอ้นั่นแล้วเดี๋ยวผมแจกเสื้อเรามีเสื้อ World Size Day นะฮะแจกกลุ่มละ1 คนทีนี้พอมาพรุ่งนี้ปุ๊บเนี่ยเช้าเกิดขึ้นมาเลยเนี่ยเราก็จะเปิดงานตั้งแต่เช้าเลย8 โมงนะฮะก็คนตัวแทนแต่ละกลุ่มก็มานำเสนอผลงานกลุ่มที่เราทำบ่ายวันนี้
นะฮะแล้วก็ต่อไปเราก็จับมือสอนเรื่องว่าเราจะทำเซอร์เวย์กันอย่างไรจะควบคุมความผิดพลาดในการทำเซอร์เวย์ได้อย่างไรนะฮะเสร็จแล้วก็แบ่งกลุ่มทำงานต่อเพื่อให้จับมือทำให้รู้สึกว่าถ้าเราจะต้องไปสตาร์ทจากทำเซอร์เวย์เราทำได้อย่างไรนะฮะแล้วก็กว่ามันจะเสร็จสิ้นมันก็จะมาถึงตอนช่วงบ่ายเราเอาความรู้แล้วก็ประสบการณ์ทดลองทำเนี่ย2 วันที่ทำกันมาเนี่ยเราก็จะมารวบรวมกันมาจนจบแล้วเราก็ลองประเมินผลผมอยากรู้จริงๆว่าต่อไปเนี่ยเราคงจะต้องค่อยๆจัดเวิร์กช็อปในเรื่องของจักษุสาธารณสุขเป็นระยะสมัยผมเนี่ยผมเป็นเด็กว่าง่ายอาจารย์ปัญญาม่าก็บอกว่ามาบอกอาจารย์วิสุทธิ์ที่รามาบอกว่าเอาเด็กๆไปซิไปเข้าคอร์สของอาจารย์จัดอยู่ที่โคราชเขาเรียกว่าโคราชคอร์สทรมานมากเลยคือจัดอยู่5 อาทิตย์นะใน5 อาทิตย์พอไปวันแรกอาจารย์บอกว่าห้ามพูดอะไรต่างๆที่เป็นคลินิคอลตอนนี้เราจัด Public Health อย่างเดียวห้ามทุกอย่างแล้วก็ไปนั่งตั้งแต่เช้ายันเย็นอยู่โคราชนะฮะเราเป็นหมอเราทำงานทุกวันเราก็เงินเดือนกระติ๊ดหนึ่งเราก็ต้องทำคลินิกก็ต้องหยุดคลินิกทุกประการไป5 อาทิตย์แล้วก็อยู่อย่างนั้นอยู่5 อาทิตย์แล้วก็สมัยก่อนเวลาการสอนเนี่ยอาจารย์บางคนก็แบบโบราณเพื่อนอาจารย์ปัญญาม่าแต่ละคนก็อายุรุ่นราวคราวเดียวกันสอนก็ง่วงสุดขีดเลยก็ต้องทนเรียนนะฮะทีนี้ผมไปเรียนเสร็จแล้วแต่มันได้ความรู้เยอะจริงๆได้ความรู้ดีนะฮะแต่ว่าเราลองมานึกถึงคนรุ่นใหม่เรามาจับบังคับบอกเธอห้ามทำอย่างอื่นเธอต้องมาอยู่กับฉันทั้งวันทั้งคืนแบบนี้อยู่นะฮะอย่าว่าแต่5 อาทิตย์เลย1 อาทิตย์ผมก็คาดว่าไม่สามารถบังคับใจใครได้ตอนนี้ก็เลยต้องมาทำด้านใหม่คิดถึง customer center นะฮะก็คือว่าถ้าเราคิดถึงคนมาเข้ารับการอบรมเนี่ยเราจัดยังไงให้ความรู้ยังไงที่ได้ความรู้ไปในระยะเวลาอันสั้นแล้วก็มันไม่ทรมาน